วัสดีครับผมมาวินเทวสถิตไพศาลทุกอย่างในบ้านเนี้ยเป็นสมบัติของกูเรื่องนี้มึงเริ่มก่อนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบ้านของตระกูลเทวสถิตไพศาลครับบ้านหลังนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศฝรั่งเศสภายในจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับสวัสดีค่ะคุณมาวินใครมาวินผมมารถตู้คุณไม่เห็นเหรอก็คันเดียวกันหลังมาด้วยกันเนี่ยนะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีค่ะครับวันนี้เรามาที่บ้านเทวสถิตไพศาลนะฮะเราก็จะมารีวิวตามรอยกันเพราะว่ามีหลายๆคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าอยากให้คุณมาวินเนี่ยมารีวิวบ้านหลังนี้ก็เลยต้องมาถึงที่ละวันนี้ก็เลยชวนแก้วมาด้วยนะครับหรือว่าจริงๆก็คือน้องตุลนะครับใช่ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปดูในหลายๆจุดของบ้านแล้วก็คุยเบื้องหลังกันไปด้วยนะโลเคชั่นที่เรามาถ่ายกันตรงนี้เนี่ยบ้านของเจ้าสัวมันไม่ได้อยู่กรุงเทพนะตุลถ้าตอนแรกหนูดูในหนังตอนแรกนะถ้าหนูเป็นแบบคนนอกหนูก็จะกรุงเทพชัวร์แต่จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมชื่อว่าชาโตเดเขาใหญ่นะครับก็อยู่ที่เขาใหญ่ด้วยทัศนียภาพด้วยวิวของเขาใหญ่สวยงามมันก็จะเห็นว่ามันจะมีการสร้างตัวอาคารให้มันอิงตามพวกในประเทศยุโรปต่างๆอย่างที่นี่ชาโตเดเขาใหญ่จริงชาโตเป็นภาษาฝรั่งเศสตุลรู้ป่ะแปลว่าอะไรอันนี้ความรู้ใหม่เลยค่ะชาโตก็คือแปลว่าเป็นคฤหาสน์หรือปราสาทของขุนนางอะไรแบบนี้ดังนั้นมันก็จะเป็นอาคารสเกลใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เราจะเห็นอย่างหนึ่งแน่ๆเลยที่พอมันเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสคือความสมมาตรหรือว่า symmetry สมมาตรก็คือซ้ายขวาเท่ากันก็จะดูแกนๆเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยทางเข้ามาตรงมาปุ๊บนี่น้ำพุวางตั้งแกนๆเลยอาคารก็แผ่ออกนะซ้ายขวาเท่ากันก็จะดูมีความแกรนดูอลังการแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ลงดีเทลเรื่องของดีไซน์เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะชวนกันคุยในแต่ละมุมซึ่งเอามุมนี้ก่อนตุลพอจำอะไรเกี่ยวกับมุมนี้ได้บ้างโอ้โหมุมนี้นี่มันช็อตเด็ดในตำนานฉากของเจ้าสัวรุ่งโรจน์นะคะตอนงานศพนั่นเองก็คือรถทุกคันจะต้องมากันแบบปึ๊บนักข่าวรายงานก็คืออันนี้เป็นฉากแรกเลยแล้วก็อย่างเวลามีซีนแบบออกไปทำงานก็จะมุมนี้เหมือนกันใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ดูกันไปทีละส่วนนะครับผมบอกไม่ได้มานานนี่ก็มีความคิดถึงเหมือนกันนะใช่เป็นปีหนึ่งเหมือนกันนะมันแบบบรรยากาศเก่าๆนะมันกลับมาอันนี้ก็คือพอเข้ามาภายในบ้านหรือว่าจริงๆถ้าเป็นในโรงแรมเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันของ reception อยู่แต่ว่าจริงๆมุมนี้ก็โหมันมีหลายซีนเลยนะโอ้โหเนี่ยแค่ตรงเนี้ยที่หนูยืนอยู่นะก็แบบฉากในตำนานเลยนะก็คือตอนที่แบบไข่มุกเปิดเผยความจริงแล้วเนาะฉากนั้นแล้วก็จะมีพี่ชายนอนอยู่ตรงนี้EP สุดท้ายแล้วก็มีโปรเจคเตอร์ฉายลงมาจะเป็นฉายลงมาเลยตรงนี้เลยใช่ในฉากที่ถ่ายนานปะตอนถ่ายประมาณถ้าจากความรู้สึกหนูนะหนูว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มันเหมือนกับว่าวันนั้นคือทุกคนรวมใจกันทุกคนแบบปึ้งกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพี่ชายอารมณ์แกก็มาเต็มยาดาก็ตุ้มอะไรเงี้ยก็คือแป๊บเดียวเลยแล้วก็คนใช้นี่มันเก็บกดนะมันโดนมานานคือมันมีความเข้มข้นทางอารมณ์นะใช่คืออย่างตอนฉากที่แบบเป็นปากที่ไม่มีเสียงอะค่ะเทคเดียวผ่านทุกคนอัดอั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีหลายเทคก็จะพูดไม่เหมือนกันด้วยมันจะไม่เหมือนมันจะต้องมีแบบนิดๆหน่อยๆใช่ก็จะเป็นมีส่วนตัวด้วยหรือเปล่าไม่มีไม่มีตามบทเป็นแก้วไปแล้วก็จุดนี้เองนะฮะอย่างถ้าเป็นตัวมาวินเองก็จะมีความสัมพันธ์กับชัตเตอร์แหละเพราะชัตเตอร์ก็จะเป็นช็อตที่เขามาเห็นเจ้าสัวตกมาจากตรงนี้เลยเขาจะเห็นว่าพ่อมันทำอะไรอยู่ข้างบนวะหรือพ่อเดินแบบโกรธขึ้นไปด้วยนะใช่อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือซีนที่มันเป็นเมจิกที่มันมีการเชื่อมจริงๆมันมี2ซีนซีนนึงที่เป็นยาดาเชื่อมนะไก่ซีนนึงมันเป็นการเชื่อมเหมือนกันแต่หลายคนอาจจะแบบไม่ได้สังเกตก็คือมันจะเป็นเห็นพี่ที่แบบตามมาหาพ่อกับยาดาแล้วก็เหมือนบอกว่าพ่อจะไปฮันนีมูนไหมอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็จะเดินลงบันไดมาซึ่งอันนั้นกล้องมันก็จะรับ
ลงมาปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนวันเหมือนกันก็จะเป็นการสลับระหว่างงานศพกับงานวันเกิด ใช่ ที่ปุ๊บเปลี่ยนฉากเลยแล้วทุกคนคือรวมใจกันมากนะทุกคนแบบว่าโอเคมาปึกก็คือเดี๋ยวเราเดินมามุมนี้นิดนึงก็ได้เพื่อให้หลายๆคนเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันคือจุดที่ลองเทคของยดาใช่ไหมซึ่งจริงๆตุลเองก็จะอยู่โซนตรงนี้ด้วยใช่ค่ะหนูจะอยู่หลังตรงส่วนนี้เลยยดาก็เดินออกมาปุ๊บแล้วมันก็จะมีการกระตุกเปลี่ยนชุดไปแล้วก็ดึงผ้าดำออกอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะครับซึ่งห้องนี้แหละจริงๆมันจะเป็นห้องหลักๆที่ทั้งเป็นห้องกินข้าวงานศพเป็นทุกอย่างวันเกิดทุกอย่างอยู่ในห้องนี้หมดแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วค่ะตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นห้องประชุมเป็นห้องประชุมค่ะก็จะมีความคอนทราสต์นิดนึงนะใช่อันนี้ขอเสริมในเรื่องของมุมมองการดีไซน์นิดนึงว่าพอเข้ามาเราก็ยังคงเห็นลักษณะของ symmetry ที่มันเป็นแนวเสาอะไรอย่างนี้ต่อเนื่องกันอยู่นะแล้วก็โถงตรงนี้เดี๋ยวพี่พาตัวมาดูนึงมันเป็น double volume ก็คือเป็นสเปซที่เชื่อมต่อระหว่างชั้น1ชั้น2สูงเลยตามหลักแล้วมันก็จะมีการห้อยแชนเดเลียลงมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่คิดอยู่เหมือนกันว่ามันมีความแปลกก็คือโดยปกติถ้าเป็นอาคารที่มันแกรนแบบนี้บางทีบันไดมันจะเป็นบันไดแบบอลังการอ่ะแบบขึ้น2ฝั่งอะไรเงี้ยตุนพอนึกออกใช่ไหมจะเป็นแบบขึ้นคู่กันขึ้นคู่ไปเลยอะไรเงี้ยจะดูแกรนกว่าแต่ที่นี่พี่ก็สงสัยเหมือนกันบันไดเขาดันดีไซน์เป็นแบบฝั่งเดียวแล้วก็ซ่อนอยู่ก็เลยรู้สึกเหมือนกันว่ามันคงมีการปรับดีไซน์เพื่อให้เข้ากับฟังก์ชันหรือเปล่านะอันนี้เป็นมุมมองที่ให้เข้ากับการใช้งานอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเราเดินออกมาoutdoor ด้านนอกนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบระเบียงหรือเป็น balcony แบบนี้ซึ่งมุมนี้ถือว่าเป็นมุมหนึ่งที่สวยมากเลยนะตุลเขาก็จัดตกแต่งสวนได้สวยมากด้วยไงก็คือวิวโดยรวมคือเลิศจริงๆความ symmetry มันก็ไม่ใช่แค่อาคารอย่างเดียวนะมันก็จะเป็นในส่วนของสวนด้วยอันนี้เขามีบอกว่ามันเป็นสวนสไตล์บาโรกที่เราเห็นบ่อยๆของฝรั่งเศสอ่ะมันจะเป็นสวนตัดแต่งแบบนี้ก็คือมันถูกตัดให้มันแบบมีฟอร์มชัดเจนอะไรเงี้ยมันจะมีชื่อเรียกด้วยว่าแบบปาแตเขาดีไซน์พวกโรงแรมอะไรแบบนี้มันมักจะมีลักษณะมุมแบบนี้สมมติว่าเวลาตุนมาถึงมาเช็คอินใช่ป่ะจะต้องมีการเปิดสเปซให้เรารู้สึกถึงความแบบอิมเพรสกับวิวทิวทัศน์ก่อนทีนี้มาถึงซีนที่เป็นไฮไลท์ก็คือซีนนี้คือไม่พูดไม่ได้ก็คือด้านบนนี่คือระเบียงห้องเจ้าสัวใช่พี่บีก็จะตกลงมาตรงนี้แอกอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีเลือดเต็มเลยยาดาก็เดินมาแล้วก็กรี๊ดก็จะเป็นในฟิลนี้นะคะแล้วมีซีนไหนอีกที่ตุนจำได้โหอันนี้เป็นซีนที่สำหรับตุนทัดใจมากเลยก็คือจะเป็นซีนตรงนี้นะคะที่เป็นสระน้ำก็คือจะเป็นที่อาโยกับพี่ชายเขามานั่งปรับความเข้าใจเขาจะมานั่งแบบเหมือนระบายทุกข์กันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอะไรนะปกตินะแกจะต้องแบบอาละวาดไงเป็นซีนเดียวที่เห็นพี่ชายแบบคำดาวแต่ก็จะงุนงิดอยู่นะมีความครุกรุ่นอยู่นะนิดนึงภูก็ลองไปคุยกับพ่อดูสิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสระน้ำพี่ก็มีกระชัตเตอร์เหมือนกันก็เป็นซีนพ่อลูกกันนะแล้วก็มีซีนที่พี่แบบคุยกับทนายด้วยหรืออย่างพี่คุยกับพี่ชายก็มีที่แบบเอาบ้านเดี๋ยวมึงไปอยู่บ้านอื่นได้แล้วนะใช่หนูจำได้เลยตรงนี้ตุนก็อยู่ตุนก็อยู่แถวนี้ตุนก็มาเรียกว่าพร้อมแล้วขาอะไรที่อย่างเงี้ยใช่รวมความทรงจำรวมทุกมูดทุกอารมณ์หนูว่านะตรงเนี้ยนะรวมหมดเลยจริงๆตรงสนามหญ้าตรงนี้ฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งซีนใหญ่ก็คือซีนตอนที่แบบขึ้นเป็นประธานแล้วซึ่งตอนที่ถ่ายวันนั้นน่ะลักษณะการถ่ายที่มันจะมีการโปรยเพชรอ่ะก็คือเขาจะเอาโดรนมานะฮะแล้วก็มีสารส้มแล้วโดรนบอกบทเลยนะโอ้ยพี่สารส้มนะสารส้มเป็นเม็ดเหมือนลูกเห็บตกลงมาใช่ก็จะเป็นโดรนบินขึ้นไปแล้วก็โปรยลงมาฮะก็ถือว่าเป็นซีนใหญ่แล้วก็มันถ่ายกันแบบยาวนานอ่ะหนูจำได้ว่าวันนั้นอ่ะ5 โมงปะถึงตี 5ใช่ยาวนานมากเพราะว่ามันหลายซีเควนต์ต่อเนื่องกันอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมองเห็นพื้นที่กว้างๆคือเขาบอกว่าโรงแรมที่นี่มันประมาณสัก100 กว่าไร่เลยตุนแล้วก็มันกระจายไปเป็นหลายๆตึกซึ่งเขามีการสร้างโซนที่เป็นเหมือนแบบคอนโดด้านหลังไว้ด้วยเนาะตรงนู้นเลยใช่ไหมคะก็คือเป็นโซนที่ตอนที่เรามาถ่ายกันอ่ะเราก็มาพักแต่ว่าจากตรงนี้เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูห้องเจ้าสัวนิดนึงก่อนต้องรีบดูนะห้องเนี้ยโอเคครับไปค่ะเชิญครับคุณแก้วโอ้ยขอบคุณนะคะไม่ชินเลยค่ะขึ้นมาชั้น2แล้วบรรยากาศเก่า
บรรยากาศเดิมๆก็กลับมานะ นี่นะคะก็เป็นห้องที่พวกเรา มาเนรมิตเนาะแปลงโฉมจากคนเดิมนะคะ มาสู่ตระกูลเทวะสถิตไพศาลนั่นเองก็จะเป็นห้องนี้นะคะห้องนี้ก็เป็นห้องแต่งหน้าหลักๆเลยนะครับตรงนี้เองก็จะเป็นมีซีนหนึ่งที่พี่เมื่อกี้มีพูดไปคร่าวๆก็คือซีนที่แบบเหมือนมาคุยกับพ่อแบบว่าอยากไปฮันนีมูนอะไรอย่างนี้ไหมแล้วก็จะโดนคุณพ่อสวนมาใช่ป๊าบนึงนะคะกูรู้นะกูรู้สันดานมึงรู้นิสัยมึงนะห้องพวกนี้เป็นห้องที่เขาจะให้เรามาพักได้นะเหมือนเป็นลักษณะการวางแบบว่าให้อยู่ทางฝั่งเดียวกันแล้วก็ห้องจะวางเป็นหน้ากระดานคือตัวอาคารมันเป็นอาคารแบบหน้ากว้างอะเนอะก็จะเห็นว่าเนี่ยจริงๆมันมีประตูหลายห้องเลยแล้วก็ห้องที่เป็นห้องเจ้าสัวจริงๆก็คือห้องนี้ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะนี่แหละครับการผีเสื้อหายไปแล้วการตกแต่งมันจะไม่เหมือนนะจริงๆมันต้องมีตู้โชว์ผีเสื้อมีโต๊ะวางตรงกลางนี้นะครับมีตู้ด้านหลังอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของห้องพักซึ่งเนี่ยเราสามารถจะมานอนที่นี่ได้นะครับทีนี้ด้วยความที่ห้องมันใหญ่นะเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูแล้วกันคือพื้นที่ส่วนแรกส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาทำเป็นเหมือนลักษณะลิฟวิ่งแล้วก็มีโต๊ะที่อาจจะแบบกินข้าวหรือทำงานทำอะไรแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าในหนังเราอ่ะก็คือเป็นห้องเจ้าสัวหลักๆเลยใช่เลยค่ะจะต้องมีแบบโต๊ะทำงานเนาะใช่ก็จะมีแบบหลากหลายซีนเลยทั้งซีนที่แบบเจ้าสัวตกลงไปก็คือตกระเบียงนี่แหละแล้วก็มีซีนที่ตอนที่พี่แบบขึ้นมาครองบ้านหลังนี้แล้วก็เรียกไข่มุกมาถ่ายรูปใต้กระโปรงอะไรเนี่ยก็นอนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้องเจ้าสัวนะฮะเมื่อกี้มุมแรกที่เราเห็นนะก็คือในซีรีส์มันจะเห็นแค่มุมเดียวแหละเหมือนกับว่าห้องเจ้าสัวมีเท่านั้นแต่ว่าห้องจริงๆของโรงแรมเขามันจะลึกต่อมาแล้วก็จะซอยย่อยเป็นอีกหลายๆห้องเลยมีอีกเพียบเลยอันนี้ห้องอะไรครับตุลอันนี้เป็นห้องนอนขนาดย่อมค่ะแต่เจ้าสัวไม่ได้นอนห้องนี้นะจริงๆแกนอนใหญ่กว่านี้ต้องอย่างนี้เท่านั้นจะเป็นห้องขนาดย่อมๆนะคะแล้วก็อันนี้มีห้องน้ำในตัวแล้วก็นี้เป็นมุมแพนทรีอุ่นอาหารอะไรได้นะครับเดินต่อมาอีกนะฮะให้ตุลแนะนำเดี๋ยวฝึกตุลเป็นคนรีวิวอสังหามาเริ่มค่ะตุลหันตรงนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำนะคะก็เป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่กว่าห้องนู้นอีกนะคะก็จะมีแบบอ่างอาบน้ำเลยที่เรียกว่าเป็นสระว่ายน้ำขนาดย่อมได้เลยอ่ะคือใหญ่มากน่าจะอ่างจากุชี่ใช่หนูว่าเป็นจากุชี่พอเข้ามาลึกสุดอันนี้ก็จะเป็นส่วนพักผ่อนแล้วก็จะเห็นว่าไซส์แบบห้องนี้ใหญ่มากแล้วก็การตกแต่งก็มันก็จะมีกลิ่นอายความเป็นยุโรปเป็นคลาสสิกแหละมีพวกคิ้วบัวต่างๆอะไรแบบนี้นะฮะเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเลือกมาก็พยายามจะให้มันสอดคล้องไปตามแบบสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสอันนี้ปกติคุณมาวินนี่มาห้องนี้บ่อยไหมคะไม่ค่อยบ่อยนะครับหมายถึงชีวิตจริงหรือว่ายังไงชีวิตคุณมาวินสิไม่ค่อยนะเพราะว่าพ่อไม่ค่อยชอบพ่อเท่าไหร่แก้วมีขึ้นมาห้องนี้ไหมตอนถ่ายเขาไม่ให้เข้าเลยเจ้าสัวไม่ให้เข้าเดินลงมาแบบแกรนหนึ่งกลุ่มนะคะพื้นที่บริเวณตรงนี้นะฮะก็เป็นพื้นที่สวนแล้วก็มุมนี้เองมันก็จะมีพี่จำได้มีอีกซีนหนึ่งของพี่ที่แบบว่าเหมือนพี่จะมาจัดการบีอ่ะบีเขานั่งอยู่แล้วพี่ก็เดินมาเดินมายืนใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยมันก็เป็นซีนที่หลอนๆดีคือพอหันกล้องมองเนี่ยเราจะเห็นความสมมาตรชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับทั้งพวกแนวเสาพวกช่องเปิดต่างๆจะเห็นว่ามันก็จะรีพีทซ้ำๆกันแล้วก็การวางตัวห้องของเขาอ่ะก็จะพยายามให้มันหันมาทางนี้เพื่อเฟซไปเห็นแบบวิวทิวทัศน์ต่างๆแล้วก็อีกหนึ่งลักษณะของฝรั่งเศสก็คือแบบ French window คือมันจะเป็นแบบหน้าต่างหรือว่าช่องแสงขนาดใหญ่เพื่อให้แสงธรรมชาติเข้าไปได้เยอะนะครับแล้วก็อย่างบางอันเองก็จะมีอาร์ชโค้งบ้างเป็นหน้าต่างโค้งๆอะไรแบบนี้ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่ก็เปิดมาทั้งหมด17 ปีแล้วนะครับไม่แปลกเลยเนาะเพราะว่าสวยก็คืออยู่แบบได้เรื่อยๆเลยตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่เรือนคนใช้เรากำลังจะกลับบ้านแก้วกันแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องบอกทุกคนก่อนก็คือที่ชาโตเรือเขาใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นทั้งหมดของบ้านเทวสถิตไพศาลนะครับก็คือห้องบางห้องเนี่ยก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งอาจจะอยู่ในกรุงเทพก็ได้
ใช่ อย่างก็ตัวอย่างห้องมาวินไม่ว่าจะเป็นตรงโซนห้องนั่งเล่นห้องนอนหรือแม้กระทั่งห้องลับห้องวายละกันห้องวายที่เรามีฉาก18 บวกกับแก้วนะครับก็จะเป็นตอนนั้นเราถ่ายที่แบบเหมือนเป็นบาร์เลยเนาะใช่ค่ะในกรุงเทพเลยนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างของพี่ชายพี่นุชเองก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าในบ้านเทวสิทธิ์ไพศาลที่เราเห็นในซีรีส์มันเกิดจากหลายๆส่วนที่มาผสมกันบรรยากาศโดยรอบก็คือแบบร่มรื่นมากเลยนะคะเราจะได้ยินเสียงนกร้องเป็นระยะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าโซนตรงนี้จะชื่อว่าเลคไซด์ก็คือมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นทะเลสาบอยู่ก็เป็นบ้านริมทะเลสาบนะฮะนี่ถึงแล้วใช่นี่แหละเลคไซด์วิลล่าครับตอนนี้เราก็มาที่เรือนคนใช้แล้วนะใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ให้ตุลแบบเป็นคนนำทัวร์เลยโอ้โหอันนี้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆของจริงนะเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นห้องของสาวชายนะคะทุกคนก็คือเรียงกันเลยนะตั้งแต่ห้องไข่มุกบีแก้วแล้วก็จะมีเมดคนอื่นๆเนาะที่เราเห็นกันในเรื่องก็คือเจ้าฝ้ายเนาะป้าแตนอะไรอย่างเงี้ยเมษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ค่ะแล้วก็รวมถึงดาวด้วยดาวก็จะอยู่ห้องบริเวณแถวๆนี้ด้วยนะคะดาวก็คือมัดหมี่นะครับก็เป็นตัวละครที่โผล่มา EP 7เลยใช่และเป็นตัวละครสำคัญด้วยนะมุมนี้เองมันก็จะมีซีนที่พี่จำได้ที่แบบเหมือนป้ายุพินเขาเรียกมาแบบเรียงแถวหน้ากระดานห้ามสายแล้วหักเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเงินเดือนเรา70,000แต่เหมือนเราจะโดนหัก5 หรือ 2,000นี่แหละพอดีแก้วไม่เคยโดนหักค่ะแก้วเลยไม่รู้ว่าเขาหักเท่าไหร่มีแต่ได้เพิ่มอะไรนี่แก้วได้เพิ่มอยู่แล้วแล้วอย่างตัวแก้วเองก็คือมีซีนไหนบ้างก็คืออย่างเวลาซีนที่แบบร้องไห้กับเทียนอะไรแบบนี้ก็คือในห้องนี้หมดเลยง่ายๆว่าถ้านึกถึงฉากคุณชัยปุ๊บก็คือจะเป็นที่นี่เลยซึ่งตรงนี้เองมันก็จะมี2ชั้นนะฮะแล้วก็เนี่ยข้างๆมีเป็นแบบบันไดวนขึ้นไปเนาะข้างบนเองก็จะมีระเบียงภายนอกเหมือนกันเพื่อให้มองไปก็เนี่ยเห็นวิวน้ำตรงนี้นะครับให้แก้วพูดถึงซีนร้องไห้ของแก้วหน่อยเพราะว่าคนชมเยอะนะว่าแบบเหมือนใช้คำว่าอะไรดีอะการร้องไห้มันคงมีแบบความสะเทือนอารมณ์หรือแบบรู้สึกตามอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบหลายๆคนเขาถามหนูว่าแบบหนูร้องไห้ยังไงมันแบบมันเหมือนหลายอารมณ์ที่แก้วเจอนะมันรวมกันอยู่ในฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ในแค่ห้องเล็กๆห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆมันก็ยิ่งกดดันเราบรรยากาศบีบคั้นเราแล้วก็เรื่องราวที่เราเจอเนาะมันก็ยิ่งทำให้แบบซีนอารมณ์มันขึ้นถึงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยร้องไห้ได้แบบไม่หยุดต่อให้เขาจะสั่งว่าคัดเราก็ยังจะสามารถร้องต่อได้อีกก็คือฟิลเลอร์หมอตาต้องเข้าค่ะใต้ตาเลยแล้วอย่างวิธีการในการที่เราแบบร้องให้ได้อย่างนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าจุดเริ่มต้นที่เราร้องเราร้องจากความรู้สึกโกรธเสียใจหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็จะถ้ามันเกิดจากความเสียใจอย่างฉากที่หนูรู้สึกทำกันบ้านยากที่สุดเลยนะฉากไปเจอศพเทียนหนูใช้วิธีทำกันบ้านก็คือไปดูคลิปที่กู้ภัยเขาโทรบอกญาติให้ญาติมาถึงสถานที่เกิดเหตุเพราะว่าตัวหนูเองไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบว่าญาติเสียแบบกระทันหันใช่ยังไม่เคยเกิดแบบนั้นนะคะเขาก็หนูเลยนั่งดูคลิปแล้วมันเป็นอะไรที่มันบีบหัวใจมากอะพี่แล้วหนูพยายามนั่งจดจำว่าแบบโอ้โหแบบพอเราเจอมันจะแบบมือไม้อ่อนหัวใจเต้นเร็วเราจะเหมือนเราจะเป็นลมมันจะหลายอย่างเลยค่ะมันก็เลยทำให้เกิดมาเป็นฉากที่เจอศพพี่เทียนที่หลายๆคนพูดถึงกันว่าแบบเฮ้ยแบบร้องไห้เหมือนจะตายเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็คือการบ้านหนักมากมีอีกห้องที่สำคัญก็คือห้องด้านนี้ริมตรงนี้จะเป็นห้องกินข้าวของเมดที่มีจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณมาวินเนี่ยได้เปิดวิดีโอที่จับบีไปขังที่บังคับให้ดูใช่ไหมก็คือตรงนี้เหรอจริงๆเราไปดูกันตรงนู้นค่ะแต่ว่าคนใช้ก็จะมานั่งกินข้าวแล้วก็เล่าแบบเล่าเรื่องนี้กันต่ออะไรเงี้ยแล้วจริงๆก็มีป้ายุพินมาเปิดให้ดูต่อด้วยนะเพราะว่าคุณมาวินนั่นแหละไม่ยอมให้หยุดดูและให้ดูตอนกินข้าวให้ดูกินข้าวด้วยอร่อยเพิ่มความอรรถรสในการกินแล้ววันนั้นกินแกงกะหรี่ด้วยก็คืออร่อยมากขึ้นค่ะอร่อยเลยตอนนี้ก็พามาดูเรือนผีเสื้อนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นเรือนที่ต้องบอกว่าเป็นเรือนแบบเปล่าๆแล้วร้างๆนะครับแล้วก็จะอยู่ด้านหน้าติดถนนเลยแล้วก็ต้องให้เครดิตทีมงานที่เขามาเซตทุกอย่างเลยจริงค่ะเอาต้นไม้โต๊ะเต๊ะ
ผีเสื้ออ็อบเจกต์ต่างๆมาลงใช่เพราะว่าเนี่ยถ้าดู before after แล้วก็คือคนละเรื่องเลยนะใช่ คนละมูดคนละโทนทุกอย่างหมดเลยสุดท้ายพอมันออกมาเราต้องให้เครดิตมากๆจริงๆทั้งเรื่องของทีมอาร์ตไดทีมพ็อปที่มาตกแต่งนะครับแล้วก็ทีมตากล้องด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นพี่บีทใช่ค่ะต้องบอกว่าในหลายๆฉากอาจจะเกินสัก 80-90% เลยอะที่เราถ่ายทำแล้วแบบไม่ได้มีการจัดแสงใช่ค่ะคือเราจะเน้นความเรียวเลยเนาะให้มันเรียวเพื่อให้มันหนูรู้สึกว่ายิ่งเรียวมันยิ่งดีนะมันดูมีมนต์ขลังมันดูมีเมจิกที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยถ้าเรามัวแต่มานั่งแบบว่าคอนเซนเทรตกับไฟที่เราจัดเอาไว้หนูคิดว่าบางมุมที่เวลาเราเผลอแบบอารมณ์มันมาแล้วมันเดินเลยบล็อกกิ้งไปอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมานั่งมัวกังวลแล้วไฟล่ะอะไรเงี้ยเนาะอันนี้มันปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะเนาะแล้วก็มันเลยทำให้งานด้านภาพของละครเรื่องนี้มันมีความโดดเด่นแต่หลายคนจะชมนะเรื่องแบบโทนสีอุณหภูมิแสงต่างๆที่เราเห็นในภาพเนี่ยครับตอนนี้เราก็มาที่ก๊าซเฮาส์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือตอนแรกเราเข้าใจผิดนะว่ามันเป็นเรือนผีเสื้อแต่จริงๆแล้วที่นี่ก็จะเอาไว้ถ่ายฉากที่เป็นดีไซเนอร์ของแพรวใช่ค่ะแต่ต้องยอมใจเลยนะว่าแบบทีมอาร์ตเราเก่งมากเพราะว่าดูดิ before after อ่ะคือคนละเรื่องเลยทุกคนคือก็จะมีแพรวมีบีแหละนะที่เขาจะได้อยู่ตรงนี้แล้วก็น้องตังด้วยใช่ใช่ก็คือฉากที่เป็นไคลแม็กซ์จุดหนึ่งของเรื่องเหมือนกันนะที่คาเทียวิ่งน้องคาเทียก็ใช้ด้วยน้องคาเทียก็มาด้วยนะฮะก็ถือว่าสวยนะจริงๆพอมันแต่งเป็นคาเฟ่เนี่ยมันก็มีความสวยแบบนึงมีการห้อยต้นไม้กระถางด้านบนอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะเห็นว่าเขามีการแบบเนี่ยปลูกไม้เลื้อยด้านนอกให้มันคลุมอาคารไปหมดเลยเหมือนด้วยความให้มันเพิ่มความร่มเย็นด้วยเนาะทีนี้ก็เดี๋ยวตอนท้ายก็ให้แบบคุยถึงคอมเมนต์แล้วกันมีใครถามคำถามอะไรตุนมาบ้างไหมแบบว่าแล้วแบบเราจะได้แบบว่ามาแชร์ไขข้อข้องใจ Q&A ของหนูนะที่คนถามเยอะมากเลยนะน้ำสีเหลืองคือน้ำอะไรต้องถามลูกเจ้าสัวดีกว่าว่าสรุปน้ำสีเหลืองคือน้ำอะไรคะคุณมาวินก็คือเป็นปัสสาวะหรือเป็นฉี่ของเจ้าสัวนั่นเองนะจริงๆมันจะมีสิ่งที่เขาคิดมาด้วยว่าผีเสื้อเนี่ยมันจะตอมฉี่จริงๆพี่คาวเดียน่าจะเคยบอกไปแล้วด้วยประเด็นนี้นะแต่ก็คิดอยู่ถ้าเกิดไม่เป็นฉี่แล้วคนอื่นจะคิดว่าเป็นอะไรเป็นเก๊กฮวยนี่หรอใช่เพราะว่าหนูเจอบางคนบอกว่าเป็นน้ำเขาเรียกอะไรนะน้ำเกสรดอกไม้เหมือนเพื่อล่อผีเสื้ออะไรอย่างนี้หรือบางประเด็นก็จะบอกว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำชาหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเหมือนก่อนหน้าเนี่ยไข่มุกจะเดินเข้ามาพร้อมกับถาดที่เหมือนเป็นอาหารว่างเนาะคนก็มองไปในมุมนั้นครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ของพี่มีคำถามอะไรน่าจะเป็นคำถามกับพีทมากกว่าสรุปว่าเจ้าสัวมีลูกกี่คนมีแฝดหรือเปล่าที่พัดพากไปเลยใช่แล้วก็จะถามว่ากั้นขำได้ยังไงเพราะมันจะมีวิดีโอโปรโมทนะฮะที่ถ่ายกันคือต้องบอกว่ารู้จักพีทอยู่แล้วแล้วก็ตามเขาใน TikTok อยู่แล้วแต่ว่าหลักๆเลยคือแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากทำให้มันเกิดการคัทเพราะคือตอนนั้นทีมงานเขาบอกว่าต้องพยายามคีย์ให้ได้มากที่สุดก็กลัวแบบเฮ้ยกูคัทไปแล้วเดี๋ยวพี่ๆรุ่นใหญ่เขาจะต้องมาเสียเวลากับเราหรือเปล่าก็เลยแบบตั้งใจแบบตึงเลยเอาให้ตึงที่สุดเลยพี่นุชกับพี่แกบนิ่งมากเลยคนบอกหนูก็แบบโหโคตรนิ่งกั้นได้ไงแต่คือพอเราเคยดูพีทมาอยู่แล้วเป็นสไตล์ของพี่เราก็รู้ว่าเดี๋ยวตีลังกาต้องมาแน่แหละแล้วมาจริงแล้วก็มาจริงอะไรเงี้ยแล้วก็พูดถึงซีนที่เราต้องเข้าด้วยกันนิดนึงแล้วกันซีน18 บวกนะก็อยากบอกว่ามันก็จะมีเป็นทีมเนาะเป็นทีมของทาง Netflix เขาจะมาดูแลเรื่องไม่ว่าจะเป็นความสบายใจของนักแสดงด้วยแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยอะไรหลายๆอย่างคือเขาคอยดูแลอย่างแบบรัดกุมหนูรู้สึกว่าแบบหนูดีใจมากที่แบบถึงแม้เรื่องแรกที่หนูเล่นแล้วมีฉากแบบนี้แต่ว่าแบบมีทางทีมที่มาดูแลได้ดีมากๆเลยก็คือถือว่าดีใจมากๆเลยเรื่องนี้จะไม่ได้มี intimacy coordinator แบบหลักๆแต่ว่าก็จะเป็นพี่อ้อ casting นี่แหละที่จะมาคอยช่วยดูให้เรานะการดีไซน์ท่าต่างๆให้ชัดเจนก่อนว่าโอเคจะทำท่านั้นท่านี้นะจะให้แบบเนาะมันจะได้แบบลงตัวแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไงเพื่อเป็นการเซฟนักแสดงด้วยพี่ว่ามันก็ไม่เกินขอบเขตด้วยอย่างพี่ก็จะมีการไม่รู้ตุนจำได้แต่พี่ก็จะพยายามบอกตุนก่อนนะว่าโอเคเดี๋ยวพี่จะตรงนี้นะ
สมมติว่าเราจะทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็จะไปตรงนี้ตรงนั้นนะใช่เราจะบล็อกกิ้งกันเองก่อนเพราะว่าทาง Netflix ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากการเคารพการให้เกียรตินักแสดงด้วยกันแล้วก็รวมถึงทีมงานที่ทำงานทั้งหมดนี้ด้วยสุดท้ายมีอะไรอยากแบบฝากไหมฮะขอบคุณขอบคุณทั้งทาง Netflix นะคะแล้วก็ขอบคุณทางทีมการตนาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบตัวเองมีโอกาสแคสผ่านได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงที่แบบระดับตำนานของเมืองไทยเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่คือแต่ละคนคือแบบแค่หนูได้ยินชื่ออ่ะหนูก็ขนลุกแล้วอ่ะคือหนูต้องทำกันบ้านหนักมากเพื่อไม่ให้ตัวเองมาแบบหนูกลัวว่าตัวเองจะเป็นตัวถ่วงมากตอนแรกกลัวมากพยายามหนักมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยรวมถึงพี่แก๊ปด้วยหนูดีใจมากเลยนะว่าที่แบบคนที่หนูได้มาเล่นด้วยในฉากที่ว่าอาจจะเป็น18 บวกเนาะเป็นพี่แก๊ปเพราะพี่แก๊ปเซฟดีมากคือพี่แก๊ปกับคุณมาวินอะคือเหมือนหน้ามือกับหลังมืออะมันจะมีบางจุดเนาะที่หนูเคยบอกกับพี่แก๊ปว่ามันหนูอินกับแก้วมากจริงๆจนบางครั้งหนูกลัวพี่แก๊ปใช่ตุนเคยบอกอยู่ใช่เหมือนกับว่าบางครั้งสายตาพี่แก๊ปอะจะบางครั้งมันจะแบบเวลาพี่แก๊ปไม่ใส่แว่นอะจะมีความเหมือนกับคุณมาวินมันจะมีความแบบจิตนิดนึงมันจะมีความอะไรอย่างตอนนี้ด้วยป่ะตอนนี้ก็มีตอนนี้มีบางเว็บแต่ว่าตอนนี้ยังแต่ตอนนี้ยังเราจะรู้สึกแบบมันจะรู้สึกตัวแต่ว่าพอเราบอกอะพี่แก๊ปก็คือจะรีบแบบเคลียร์ความรู้สึกทันทีว่าแบบแบบนี่นะอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วพี่แก๊ปก็จะพูดให้รู้สึกสบายใจอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกดีใจมากที่แบบได้มีโอกาสมาร่วมทำงานกับกองนี้อะไรเงี้ยค่ะครับจริงๆอยากขอบคุณเหมือนตุลเลยเหมือนกันก็คือขอบคุณทั้งทาง Netflix นะครับทางกันตนาแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยสิ่งหนึ่งที่แบบรู้สึกเหมือนตุลเลยคือเรื่องของโอกาสเอาจริงพี่ก็ไม่ได้อยู่ในกระแสหรือว่าจริงๆเขามีโอกาสจะเลือกนักแสดงคนอื่นอีกเยอะมากเนี่ยแต่เราก็รู้สึกว่าก็เป็นโอกาสที่เขาให้เรามาแคสนะเราก็อาจจะเลือกจากผลงานหรือเลือกจากการแคสจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้กว้างขึ้นนะก็เลยรู้สึกอยากขอบคุณตรงนี้มากๆนะครับและอย่างหนึ่งที่เราดีใจกันมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามาไกลกันมากๆเลยก็คือตัวสแตทหรือว่ายอดคนดูของละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นคอนเทนต์ไทยที่แบบว่ามียอดวิวมากสุดอันดับ 1ของโลกเลยใช่ค่ะแต่ก็จะเป็นหมวดแบบซีรีส์ภาษาต่างประเทศหรือว่า non English ก็ถือว่ามันเป็นสถิติที่แบบคอนเทนต์ไทยยังไม่เคยทำได้มาก่อนแต่เราก็หวังว่าเนี่ยก็จะเป็นแบบจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบในจากนี้เราจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะมีความหลากหลายของคอนเทนต์มากขึ้นใช่ค่ะครับก็มาแก้วไวน์เอาไวน์มาเสิร์ฟหน่อยคุณมาวินไม่สั่งชาเย็นไปไม่ใช่หรอคะ